สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ Top News Talk อยู่กับดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะจังหวะ9ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือว่าบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้หลายคนอาจจะบอกว่านี่คือการดับเครื่องชนนะคะเพราะว่าเป็นการเปิดหน้าร้องเรียนนายกรัฐมนตรีร้องเรียนพนักงานสอบสวนแล้วก็รวมไปถึงเอกสารหลุดนะคะเอกสารที่ว่อนอยู่ในโซเชียลคัดค้านการทำหน้าที่ของกรรมการปปช.บางท่านแล้วพาดพิงไปถึงหลายท่านมีชื่อบิ๊กป้อมเข้ามาเป็นพยานด้วยนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับประเด็นศึกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่อยๆถอดรหัสกันไปว่าปลายทางเรื่องนี้เนี่ยมันถึงบทสรุปได้หรือยังแล้วหลังจากนี้คดีจะดำเนินอย่างไรต่อไปแล้วในส่วนของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ล่ะบิ๊กโจ๊กถูกให้ออกจากราชการเอาไว้แล้วนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์จะใช้บรรทัดฐานเดียวกันหรือไม่และแนวโน้มจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่วันนี้ค่อยๆไล่เลียงถอดรหัสไปพร้อมๆกันนะคะต้อนรับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลรองอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยามหาวิทยาลัยรังสิตนะคะอยู่กับดิฉันแล้วสวัสดีค่ะขอบพระคุณอาจารย์โต้งมากที่วันนี้ให้เกียรติรายการนะคะความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้ทำให้ประเด็นเรื่องของศึกศรีกากีร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ต้องวิเคราะห์หน่อยว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นครับก็เท่าที่ติดตามข่าวก็ทราบว่าท่านก็มีการไปที่ปปช.นะครับแล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลแล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านกำลังจะดำเนินการจะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้นะครับโดยเฉพาะประเด็นที่ให้ความสนใจเองหนังสือให้ความสนใจนะครับเรื่องการดำเนินคดีกับท่านนายกซึ่งตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นปรากฏการณ์มักจะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับแต่อะไรก็ตามก็ที่เราทราบกันดีคือตอนนี้ท่านถูกให้ออกจากราชการท่านก็เสียสิทธิ์อะไรหลายอย่างนะครับฉะนั้นแน่นอนในเรื่องของคดีก็ดำเนินการตามกระบวนการไปแต่ในส่วนข้อมูลที่ท่านมีอยู่นี่แหละผมว่าตรงนี้น่าสนใจเพราะท่านเคยพูดตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วหลายเดือนแล้วที่พูดผ่านสื่อจำได้ไหมครับที่ท่านบอกว่าท่านก็ทำงานสืบสวนมาก่อนท่านก็มีข้อมูลพอสมควรท่านก็รู้ว่าใครทำอะไรยังไงท่านบอกว่าอย่าให้ท่านเปิดเผยนะเปิดปุ๊บตายทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมว่าสังคมเองก็จับตามองว่าตกลงท่านจะเปิดเผยอะไรแล้วท่านมีข้อมูลอะไรอยู่ในมือและถ้าเป็นประโยชน์กับสาธารณะเพื่อจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไขให้องค์กรตำรวจดีขึ้นบ้านเมืองเราดีขึ้นก็ควรจะต้องเปิดเผยซึ่งณตรงนี้ผมเชื่อว่าท่านอยู่ในจุดที่ท่านอาจจะตัดสินใจเพื่อจะทำอะไรบางอย่างเพราะว่าเมื่อวานที่ท่านพูดเหมือนกับว่าไม่ได้จบนะแค่เมื่อวานถูกไหมครับค่ะท่านบอกว่าสนุกรอดูเถอะเดี๋ยวมีเว็บ2เว็บ3ผมว่างแล้วผมมีเวลาในการรวบรวมข้อมูลอีกเยอะมากและถ้าเราค่อยๆไล่ดูนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เองเนี่ยท่านมีการเปิดชาร์ตขึ้นมาแล้วก็ยังพูดถึงประเด็นเดิมก็คือพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะที่ดำเนินคดีกับท่านไม่ว่าจะเป็นการออกหมายเรียกและไปขอศาลออกหมายจับไม่ได้มีอำนาจในการดำเนินคดีกับท่านด้วยซ้ำท่านก็ยังย้ำตรงนี้ครับจริงๆแล้วอันนี้อาจจะต้องอยู่เรื่องของการตีความนะครับเพราะโดยหลักการเนี่ยถ้าเจ้าข้าราชการในระดับที่ตามกฎหมายกำหนดเนี่ยถ้ากระทำความผิดแล้วเนี่ยจะต้องตำรวจเองถ้าเกิดรับเรื่องดำเนินการจะต้องดำเนินการสอบสวนภายใน30 วันหลังจากนั้นก็ต้องส่งไปที่ปปช.หลักเกณฑ์ก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ประเด็นที่ท่านพูดถึงน่าจะหมายถึงว่าการดำเนินการเนี่ยมันเกินกำหนดระยะเวลาไปจากนั้นแล้วถึงจะส่งไปปปช.ประเด็นต่อมาท่านพูดถึงว่ามีการพยายามจะดึงท่านเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็ดำเนินคดีโดยที่ไม่ได้มีการส่งไปปปช.ต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับต้นเรื่องมาจากคดีเว็บพนันมินนี่นะครับแล้วต่อมาก็มาเป็น BNK ซึ่งคณะทำงานพนักงานสอบสวนที่มีการดำเนินการกับผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้ต้องหาของท่านเองเนี่ยมองว่ามันมินนี่เนี่ยก็จบไปส่วนหนึ่งของ BNK เนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็จะดำเนินคดีกับท่านในเรื่องของฟอกเงินนะครับแต่ขณะที่รองโจ๊กท่านมองว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันเพราะว่าพอมินนี่ผู้ที่เกี่ยวข้องคดีนี้ผู้กระทำความผิดก็เชื่อมโยงมา BNK เพราะฉะนั้นในเมื่อศาลตั้งต้นที่ท่านบอกมามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันทั้งหมดจึงต้องควรส่งไปปปช.ในประเด็นของท่านคืออย่างนั้นต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับการที่สำนักงานตำรวจชาติดำเนินคดีเองกับการที่ส่งปปช.มีความแตกต่างกันอย่างนี้ครับถ้าส่งไปปปช.เนี่ยปปช.จะมีระยะเวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงสืบสวนสอบสวนเนี่ยรวมแล้วเนี่ยนะครับประมาณ2 ปีนั่นหมายความว่าภายใน2 ปีนี้นะครับท่านก็มีโอกาสยังเป็นแคนดิเดตที่รับการแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจชาติในปีนี้ได้อีกเพราะท่านก็มีอาวุโสลำดับต้นๆถูกไหมครับใช่ค่ะอันดับ1เลยค่ะอาจารย์ใช่ครับเพราะฉะนั้นหมายความว่า
ในทางกลับกันคือถ้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินคดีกับท่านก็สามารถจะมีดำเนินการส่งผลในเรื่องของเกี่ยวข้องกับการดำเนินการทางวินัยได้อีกก็เหมือนกับที่เห็นกันอยู่คือพอเราดำเนินคดีไปยังไม่ส่งปปชคดีมีความคืบหน้าขอศาลออกหมายจับนะครับแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนในสิ่งที่ท่านไปพัวพันนะครับปรากฏว่าก็มีการรวดเร็วอีกบอกว่าเชื่อว่ากระทำความผิดมีส่วนเกี่ยวข้องกันนะครับแต่ที่นี้ต้องเรียนว่าสุดท้ายศาลจะเป็นผู้ตัดสินต้องแยกกันระหว่างวินัยกับอาญาทั้งอาญาเนี่ยศาลจะเป็นผู้ตัดสินแต่ในส่วนของวินัยเนี่ยท่านรักษาการท่านเชื่อตามที่หน่วยงานผู้รับผิดชอบเสนอขึ้นมาว่าหลักฐานมีความเชื่อมโยงไปถึงท่านรองโจ๊กจึงมีคำสั่งให้ออกจากราชการก็จึงเป็นที่มาของเมื่อวานนี้ที่ท่านมาแถลงข่าวนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองไล่ดูนะคะในมุมของคนที่เชียร์บิ๊กโจ๊กก็ดีหรือว่าทางฝั่งของบิ๊กโจ๊กก็ดีมองว่าคำสั่งให้ออกจากราชการเนี่ยมันชอบหรือเปล่าหนึ่งพลตำรวจเอกกิตติรัตน์มีอำนาจในการสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้บิ๊กโจ๊กถูกย้ายไปประจำสำนักนายกแปลว่าอันเดอร์ท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรงในมุมนี้อาจารย์โต้งมองยังไงคะครับคือต้องเรียนว่าโดยปกติเนี่ยข้าราชการตำรวจทุกนายเนี่ยก็อยู่ภายใต้ผู้บัญชาคือผู้บัญชาการตำรวจชาติอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีกลไกในการให้ผู้บัญชาในระดับต้นของเขาเนี่ยเป็นผู้กำกับดูแลแต่ในกรณีรองโจ๊กเนี่ยท่านถูกให้ไปประจำสำนักนายกพร้อมกับท่านผู้บัญชาการตำรวจชาติซึ่งก็เป็นเคสที่แปลกๆไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยครับแปลกใช่ไหมอาจารย์โต้งมองแปลกมากก็ที่ผมก็ติดตามเรื่องการทำงานของตำรวจศึกษาวิจัยเกี่ยวกับตำรวจมาอย่างต่อเนื่องเป็น10 ปีแล้วนะครับแล้วตัวเองก็สนใจเรื่องงานตำรวจด้วยก็ไม่เคยเห็นนะครับที่เบอร์ 1ขององค์กรกับระดับเบอร์รองผู้บัญชาการตำรวจชาติเนี่ยถูกไปประจำสำนักนายกพร้อมกันในคำสั่งเดียวกันแต่แล้วก็ตามพอเวลาไปประจำสำนักนายกแล้วเนี่ยแน่นอนก็ขึ้นอยู่กับท่านนายกแล้วซึ่งโดยปกติเนี่ยท่านนายกท่านเป็นผู้บัญชาของสำนักงานตำรวจชาติโดยกฎหมายอยู่แล้วนะครับเพราะเวลาท่านเรียกทั้ง2ท่านไปประจำการมอบหมายงานแต่นี้ท่านก็แล้วแต่ว่าท่านจะมอบหมายให้ทำอะไรถูกไหมครับแต่ประเด็นอยู่ที่ว่าพอเวลาการสอบสวนในทางวินัยซึ่งกำลังดำเนินการอยู่นะครับแต่ท่านรักษาการมองว่าอันเนี้ยเชื่อจากพยานหลักฐานที่หน่วยเขาเสนอมาก็เห็นควรว่าน่าจะต้องให้ออกจากราชการก็น่าจะได้มีการปรึกษาท่านนายกคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับท่านนายกก็น่าจะมองว่าเชื่อตามท่านรักษาการเพราะว่าดูจากพยานหลักฐานที่มีอยู่ก็จึงอาจจะมีการส่งให้ท่านรองโจ๊กเนี่ยกลับมาปฏิบัติงานที่สำนักงานตำรวจชาติซึ่งจริงๆต้องเรียนว่าท่านนายกเองท่านก็ตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมาของท่านด้วยนะครับซึ่งมีอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจชาติอดีตข้าราชการของกระทรวงมหาดไทยอัยการมาร่วมตรวจสอบทั้ง2ท่านท่านผบ.และท่านรองโจ๊กตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่แต่คณะกรรมการกลางเนี่ยมีการแถลงข่าวมาเบื้องต้นแล้วเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยว่าท่านรองโจ๊กเนี่ยจากพยานหลักฐานพบว่ามีการกระทำผิดจริงที่มีการแถลงข่าวที่ติดตามข่าวดูนะครับตรงนี้อาจจะเป็นเหตุผลด้วยไหมที่ท่านนายกมองว่าเบื้องต้นก็ฟังจากคณะกรรมการกลางแล้วท่านฟังจากท่านรักษาการก็อาจจะมีการขอให้ส่งกลับมายังสำนักงานตำรวจชาติพอส่งกลับมาปุ๊บเนี่ยโดยสายการบัญชาก็มาขึ้นอยู่กับท่านรักษาการถูกไหมครับก็รักษาการเนี่ยมีอำนาจเหมือนกับเป็นเบอร์ 1ขององค์กรนะครับท่านจะมีอำนาจตามกฎหมายตามระเบียบและกฎหมายนะครับในการพิจารณาสิ่งเหล่านี้คือฟังแบบนี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับท่านกิตติรัตน์ก็มีอำนาจตามกฎหมายแต่เมื่อวานถ้าฟังจากที่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะคือท่านมองว่าเหมือนทำกันเป็นขบวนการไล่มาตั้งแต่ย้ายไปประจำที่สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วหลังจากนั้นก็โยกกลับมาเพื่อให้อยู่ใต้การบังคับบัญชาของท่านรักษาการแล้วก็เซ็นให้ออกจากราชการบิ๊กโจ๊กใช้คำว่านี่คือการทำแบบเป็นขบวนการเซตกันเอาไว้แล้วอาจารย์ต้องมองยังไงคะคือก็ต้องเรียนไว้นะครับว่าเนื่องจากดูรูปแบบแล้วเนี่ยคือท่านเนี่ยถูกให้ไปประจำสำนักนายกเพราะฉะนั้นหมายความว่าเวลามีการพบว่าเชื่อว่ากระทำความผิดกับเว็บพนันที่เกี่ยวข้องเนี่ยจริงผู้ที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้องก็คือท่านนายกและท่านรักษาการต้องคุยกันว่าจะยังไงพอเวลาคุยกันแล้วก็ส่งกลับมาที่เรียนไปส่งกลับมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็มีการดำเนินการทางวินัยเบื้องต้นก่อนคือให้ออกก็เป็นไปได้ที่ท่านรองโจ๊กท่านจะคิดว่าอย่างนั้นคือแล้วแต่ครับคนมองว่าอย่างไรแต่แน่นอนผมเชื่อว่าผู้มีอำนาจที่จะดำเนินการแบบนี้ต้องอิงระเบียบและกฎหมายเพราะไม่ฉะนั้นแล้วจะกลายเป็นว่าท่านเองก็จะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ท่านทำถูกไหมครับอาจจะตกเป็นผู้ต้องหาในทางคดีอาญาก็ได้เพราะเดี๋ยวนี้ก็มีศาลทุจริตแล้วเพราะฉะนั้นแน่นอนแล้วแต่ท่านจะมองว่า
ท่านไม่รับความเป็นธรรมท่านถูกกลันแกล้งมีการทำกระบวนการ ท่านก็สามารถใช้สิทธิ์ของท่านได้ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม ตามกฎหมายพรบตำรวจฉบับใหม่ หรือใช้สิทธิ์ทางศาลอาญาทุจริตอะไรก็ได้นะครับแล้วอย่างล่าสุดเมื่อวานบิ๊กโจ๊กก็ไปร้องให้ปปชตรวจสอบท่านนายกแล้วว่าผิด157หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวจะร้องท่านกิตติรัตน์พันเพชรด้วยว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่ากลายเป็นว่านายตำรวจร้องนายกรัฐมนตรีแล้วร้องนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีประเด็นเรื่องของการแต่งตั้งบิ๊กต่อด้วยคนอาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมอยู่ๆบิ๊กโจ๊กเพิ่งมาร้องเอาตอนนี้คือต้องเรียนว่านะครับเนื่องจากอันนี้เหมือนกับเป็นภาพยนตร์ยาวครับเป็นซีรีส์ด้วยนะเป็นซีรีส์ยาวเป็นซีรีส์นะครับคือเนื่องจากต้องเรียนว่าความขัดแย้งเนี่ยมีมาตั้งแต่ก่อนเลือกผู้บัญชาการตำรวจชาติและสิ่งที่พูดเนี่ยปรากฏในคำสั่งของท่านนายกด้วยนะที่ท่านเรียกทั้งสองท่านไปประจำสำนักนายกท่านบอกว่าเนื่องจากความขัดแย้งเนี่ยมีมาตั้งแต่ก่อนการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจชาติซึ่งอันนี้ก็สะท้อนเห็นว่าท่านก็ยอมรับเองว่ามีความขัดแย้งกันเช่นหมายความว่าขัดแย้งกันเรื่องอะไรครับก็เรื่องการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจชาติเพราะท่านผบ.ตอนนั้นท่านก็เป็นรองผบ.ถูกไหมครับใช่ค่ะท่านรองโจ๊กท่านก็เป็นรองผบ.อยู่ใช่และท่านอาวุโสเนี่ยเหนือท่านผบ.ใช่ตามกฎหมายพรบตำรวจแห่งชาติฉบับปัจจุบันเนี่ยบอกว่าให้อำนาจท่านนายกรัฐมนตรีในการเสนอชื่อผู้บัญชาการตำรวจชาติท่านต่อไปเข้าคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.เพราะฉะนั้นณขณะนั้นท่านนายกตัดสินใจหยิบชื่อท่านต่อศักดิ์ซึ่งเป็นอาวุโสลำดับที่4ก็ข้ามไปลำดับที่1 2 3ซึ่งตรงเนี้ยผมก็พอดีก็สนใจเรื่องนี้มาตลอดครับเพราะว่าเรียกว่าอยู่ดีเอเลยเรื่องตำรวจตั้งแต่เด็กเราอยากเป็นตำรวจถูกไหมแล้วก็ตามตลอดเราก็อยากจะฟังว่าท่านมีเหตุผลอะไรในการตัดสินใจหยิบชื่ออาวุโสลำดับที่4เพราะว่ากฎหมายเขียนว่าให้คำนึงถึงอาวุโสความรู้ความสามารถประกอบกันประเด็นเนี้ยสสเนี่ยนะครับฝ่ายค้านมีการไปถามท่านในสภาท่านก็ไม่ได้ตอบนะเพราะผมก็ฟังอยู่ผมอยากจะฟังว่าเกิดจากอะไรตรงนี้แหละรองโจ๊กท่านก็เลยมองว่าเป็นสิทธิ์ที่ท่านน่าจะฟ้องได้เพราะท่านมองว่าท่านเสียสิทธิ์ก็มีคำถามตามมาแล้วอาวุโสณขณะนั้นนะครับมีลำดับก่อนหน้าท่านอีกท่านรอยนะครับก็มีสิทธิ์จะฟ้องได้ด้วยไหมนอกจากท่านรองโจ๊กคำถามต่อมาแล้วทำไมท่านจึงไม่ฟ้องตั้งแต่ตอนนั้นใช่ถึงมาฟ้องตอนนี้ก็เพราะตอนนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าอนาคตจะโดนให้ออกจากราชการนะครับหรืออาจจะมีดีลลับอะไรกันหรือเปล่าเราไม่ทราบถูกไหมครับอาจจะมีการพูดคุยเพราะเท่าที่ติดตามข่าวเราก็เห็นอยู่ว่ามีการพูดว่าทั้งสองท่านจบแล้วมีการกอดกันไม่มีความขัดแย้งแล้วถูกไหมฮะเพราะว่าท่านนายกเองเนี่ยเมื่อวานท่านให้สัมภาษณ์นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จึงเปิดประเด็นนี้เอาตอนนี้แต่ยืนยันว่าสามารถชี้แจงได้เพราะการแต่งตั้งเป็นไปอย่างถูกต้องวันนั้นมติที่ประชุมกตรก็คือ9-1ครับแต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับท่านปฏิเสธไม่ได้คือท่านเป็นคนแรกที่ใช้ตามพรบฉบับนี้พรบตำรวจแห่งชาติในการหยิบเสนอชื่อว่าจะเอาใครเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต่อไปแบ่งเป็น2 ส่วนแรกคืออำนาจท่านในการหยิบชื่อว่าจะเอาใครส่วนที่2กตรลงมติว่าจะเห็นชอบกับคนนี้ไหมในการเสนอมาเพราะฉะนั้นถ้าส่วน2ไม่เกิดขึ้นถ้าส่วนแรกท่านไม่ดำเนินการคือมันเริ่มจากนายกหยิบชื่อของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ขึ้นมาก่อนเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับถ้าบ้านเมืองเราเนี่ยมีหลักธรรมาภิบาลเช่นอาวุโสลำดับแรกเนี่ยไม่หยิบเขาอาจจะสมมตินะครับอาจจะมาบอกว่ากฎหมายบอกอาวุโสและความรู้ความสามารถประกอบกันอาวุโสลำดับ1ได้แต่ความรู้ความสามารถอาจจะไม่ถึงเท่าลำดับที่2หรือลำดับที่3หรือลำดับที่4ท่านก็อธิบายมาสิครับว่างานสืบสวนคนนี้เป็นท่านนี้เป็นอย่างไรงานสอบสวนท่านนี้เป็นยังไงป้องกันปราบปรามเป็นยังไงทำไมท่านถึงไม่เลือกเขาถูกไหมครับแต่สิ่งเหล่านี้ผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็คงติดตามข่าวอยู่เราได้ยินจากท่านนายกบ้างไหมล่ะครับไม่เลยค่ะเพราะอะไรครับตรงนี้ต้องเรียนว่างี้คนเป็นผู้บัญชาการตำรวจชาติสำคัญตรงนี้ครับเพราะว่าจะมาคุมกลไกในการดูแลป้องกันแก้ไขปัญหาอาชญากรรมให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเพราะปัจจุบันเป็นระบบรวมศูนย์อำนาจฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยจึงเกี่ยวข้องกับพวกเราทุกคนนะครับระดับนโยบายในทางกลับกันถ้าคนมาอยู่ในตำแหน่งนี้ไม่สนใจไงได้เป็นแล้วก็สนใจแต่ผลประโยชน์โดยเฉพาะธุรกิจเทาหรือดำสมมติเป็นใครก็ตามนะส่งผลสิครับเพราะอาชญากรรมเกิดขึ้นไงแล้วก็ไม่ได้มีการติดตามไม่ได้มีการไล่จี้เกิดบ่อนตรงนู้นตรงนี้เกิดการยิงกันฆ่ากันทะเลาะกันก็ตำรวจก็ไม่ดำเนินการกลไกอะไรเท่าไหร่วันนี้ก็มีข่าวอีกแล้วตำรวจจราจรสภ.เมืองขอนแก่นขออนุญาตเอ่ยชื่อเลยเพราะว่าเป็นไปตามข่าวมีการดำเนินการจับกลุ่มผู้ทำผิดกฎจราจรแต่ให้โอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์อยู่คนหนึ่ง
ก็แปลกอยู่ไหมล่ะครับ ตลกร้ายมาก ก็นี่ไงก็คือวกกลับมาไง ก็เพราะว่าเวลาท่านตัดสินใจเลือกใครส่งผลกระทบกับคนทั้งประเทศไงตำแหน่งนี้ไม่ใช่เป็นตำแหน่งของท่านไม่ใช่ตำแหน่งของผมถูกไหมครับ ค่ะ แต่เป็นตำแหน่งของประชาชนทั้งประเทศ ใช่ อันนี้คือเป็นที่มาเพราะฉะนั้นท่านรองโจ๊กท่านเลยเป็นคนหนึ่งที่ท่านได้รับผลกระทบ ส่วนบอกว่าทำไมมาฟ้องตอนนี้หรือจะฟ้องได้หรือไม่ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของกฎหมายต้องมาว่ากันครับ ค่ะโอเคเดี๋ยวพักกันเอาไว้ตรงนี้ครู่เดียวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ร้อนไม่แพ้กัน เอกสารดิฉันไม่อยากใช้คำว่าหลุดนะคะแต่ก็คือเป็นเอกสารที่ว่อนอยู่ในโซเชียลคัดค้านการทำงานของคณะกรรมการปปชบางท่านนะคะแล้วก็ลงนามโดยบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นี่คือการดับเครื่องชนหรือเปล่า แล้วจะมีใครโดนชนบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาไขคำตอบกันค่ะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ